ต่อไปนี้เป็นการเทสชุด CNC ด้วยโปรแกรม Mach เดี๋ยวผมจะโหลดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ลองเทสชุด CNC ตัวนี้ดูนะครับเปิดไฟล์นะเปิดไฟล์ขึ้นมาแต่ผมเลือกไฟล์เลือกไปที่ไฟล์แล้วก็โหลด G code นะก็เลือกโปรแกรมเสร็จแล้วผมกดรีเซ็ต2 ทีนะครับแล้วกดสตาร์ทเริ่มโปรแกรมนะฮะการทำงานของมอเตอร์แกน X แกน Y แกน Z ก็จะเริ่มทำงานตามการเขียนไปที่รูปภาพของโปรแกรม Mach นะฮะตอนนี้แกน X กับแกน Y ทำงานอยู่นะครับไปนั่งบนนั้นได้ชิลลงมากนี่เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับมอเตอร์ก็จะทำการทำงานตามคำสั่งของโปรแกรม